อให้แกจะมีญาติเป็นยายมีขายมอยขายหมีที่ไหนฉันก็ไม่สนใจไม่ขายไม่ขายโอ้ยตลอดเลยตั้งแต่เขาใหญ่เลยมึงทำมากี่อย่างแล้วตั้งแต่หมูปิ้งเนี่ยทำกี่อย่างแล้วจะยืมเงินตลอดแล้วไปห้องพักเนี่ยก็ไม่เคยจะจ่ายอะไรเลยเธอจะโยน8 ปีของเราทิ้งไปทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอมีใบเฟิร์นจะงกไปไหนเนี่ยก็ทำงานแบบเบาๆมั่งได้ป่ะไม่ต้องเงินเก็บไว้ไหนแบ่งมามั่งก็ได้ปัญหาในชีวิตกูเมื่อกี้ไม่ได้รู้สึกว่าโดนด่าอะไรเลยเรารู้ปะว่าอีใบรู้สึกดีทุกครั้งเราเพื่อนโทรหาอุ้ยมาไม่ต้องเข้ามาครั้งหนึ่งนั่งคุยแปลกว่ะแม่งเสร็จด้วยมันไม่มีความผูกพันสวัสดีครับแพ้เป็นพระชนะเป็นมัชวันนี้นะครับผมจะเจอกับคู่แข่งตัวฉกาจของผมที่เขาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจเฮ้ยยังไม่ถึงคิวคู่แข่งตัวฉกาจของผมคนนี้นะครับเขาเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะเขาเจอเลยดีกว่านะครับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกคือเข้าได้เลยป่ะเร็วๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอามาได้แล้วจะเอามายำให้เละในรายการรู้ไหมเป็นรายการเกี่ยวกับแพ้ชนะหรอทำนานยังรายการนี้มีนานแล้วหรอนานแล้วดังอยากรู้แต่คราวก่อนไปออกฝั่งเฟิร์นโซนมาที่รายการป้ายเนี่ยชื่อหมาชื่อนี้มาจากอะไรชอบนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ชื่อว่าพ็อกบาคนล้อเยอะเหมือนกันไปเดินห้าง BA เครื่องสำอางยังล้อเลยแต่คนล้อทำไมเล่นเกมนี้ไม่เป็นเลยคะคือปกติเนี่ยรายการเรามาเนี่ยก็จะเอาเขาเรียกอะไรความสามารถพิเศษของดารานักแสดงคนนั้นเนี่ยเอามาแข่งแต่นี่ชัดสุดเลยด่าเก่งปากเก่งเตะเก่งไม่มามีแฟนเหรอไม่มามีแฟนเหรอมีแฟนไม่บอกใบเลยเหรอนี่เราสนิทกันจริงเหรอเถียงกันเมื่อวานนักข่าวไปถามไม่ใบมาบอกไม่นักข่าวไปถามใบเฟิร์นทำไมไม่ถามกูไอ้ที่บอกใบเนี่ยเก่งหลายอย่างแต่ที่ชัดที่สุดที่ทุกคนยอมรับก็คือการแสดงวันนี้ก็จะมาวัดให้รู้ไปเลยว่าการแสดงใครเฉียบกว่ากันใครจะไปดูพี่มาได้เคยได้รางวัลอะไรมาก็ได้นิดหน่อยหน้าตลาดนี่เคยได้หน้าตัดสินเริ่มเลยไหมทำมุกไปเลยวะเดี๋ยวไปเข้าสู่การแข่งขันเลยดีกว่าชี้อะไรชี้กล้องชี้ทำไมขันทุกอย่างมันรายการมันมีโปรดักชั่นด้วยโจ้มันแบบมันมีแพลตฟอร์มเข้าไปสู่เกมในแพ้เป็นพาชนะเป็นมาร์ทกับใบเฟิร์นสักครู่เดียวครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้ทั้ง2คนจะต้องใช้ทักษะการแสดงที่สั่งสมมาเพื่อเอาชนะอีกฝ่ายโดยจะแข่งกันทั้งหมด3รอบ3หมวดหมู่แต่ละรอบจะมีการจับฉลากระดับการแสดงว่าจะใช้เลเวลไหนละครเวทีหรือว่าภาพยนตร์เอาเป็นว่าทักษะของใครจะทำให้คว้าชัยชนะในวันนี้ไปได้ก็ไปชมพร้อมๆกันเลยกติกาก็ตามนั่นแหละแต่ว่าจะตัดสินกันเองมันไม่แฟร์เราก็เลยเชิญกรรมการกิตติมศักดิ์มาที่เรา2คนเนี่ยเคารพได้ค่ะครูบิวเชิญครับต้องบอกเลยว่าครูบิวเนี่ยก็เป็นคุณครูที่เราเคารพรักทั้งคู่ก็เลยแบบเชิญมาเป็นกรรมการจะได้แบบแฟร์ก็คือเดี๋ยวจะแข่งกันการแสดงใครแบบดีกว่าดีกว่าอย่าพึ่งนิสัยดีกว่าก็ดูไม่ได้จริงเนาะนิสัยดีกว่าไอ้มึงคือใครพี่เอาจริงนิสัยใครดีกว่าเอานิสัยก่อนดีกว่านี่ก็แข่งมันก็ทางนิสัยเลยใช่ใครนิสัยเสียกว่าเอางี้จอดรถแม่งทับเส้นผมเปิดรูปให้ดูก่อนนี่เส้นแบ่งนี่อยู่นี่ครับรถไม่จอดอย่างนี้ตอนแรกจะไปจอดปุ๊บกูถอยยังไงก็ถอยเข้าไม่ได้ทำไมวะวันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยมันจอดทับเส้นมึงชอบเอาเรื่องเขามาก่อนเวลาด้วยนะรายการมึงมาตั้งแต่กล้องยังไม่ตั้งเลยเฮ้ยฉีกไปเลยเอากติกาไปแล้วเราจะมี3โจทย์ด้วยกันให้คุณบิวแบบนั่งดูว่าใครจะทำได้ดีกว่าเอาแฟร์ๆนะครับว่าใครแบบเล่นแบบตามสเต็ปที่ครูสอนมารู้สึกว่าเฮ้ยไม่เสียเข้าสุดโอเคกดดันเลยนะนี่คือแบบให้ตัดสินแบบซีเรียสแบบ theory acting หรือว่าเอาตามความรู้สึกไม่ได้รอบที่1สมาธิเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับนักแสดงเพราะจะต้องจดจ่ออยู่กับบทและคาแรคเตอร์ที่ได้รับและจะเกิดอะไรขึ้นถ้าระหว่างทำการแสดงมีทั้งเสียงรบกวนและภัยอันตรายอยู่ใกล้ๆก็ไปดูกันว่าทักษะการแสดงของใครจะทำให้คว้าชัยชนะในรอบนี้ไปครับสมาธิสำคัญไหมพี่บิวในการแสดงมากเป็นแบบ
เบสิกที่ต้องทำให้ได้แล้ว โอ้ สำคัญ มันเป็นเบสิกเลยนะ มันเป็นเบสิก มึงกับกูไม่ถึงพูดเลยเพราะสมาธิสั้นมาก กลับแล้วนะครับ ละคร ก็คือให้เล่นแบบเป็นการแสดงแบบละครจริงๆการแสดงต้องอธิบายว่ามันมีเลเวลการแสดงไหมไม่ถึงว่าละครเวทีหนังอะไรมันก็ต่างกันใช่ไหมพี่วิว ต่างกันเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าสื่อที่คนดูจะใช้แบบฟอร์แมตในการดูอะ อ่า สมมติว่าเป็นละครเนี่ยส่วนมาก เราก็จะเปิดละครแล้วก็ทำนู่นนี่โน่นไปบางครั้งเราก็ต้องเน้นให้แอคชั่นเราชัดขึ้นคำพูดเราชัดขึ้นเพราะคนไม่ได้คอนเซนเทรตตลอดเวลา แต่ถ้าเป็นหนังอย่างเงี้ยจอมันระเหิมอย่างเงี้ยกระพริบตาก็เห็นแล้วว่าความรู้สึกเปลี่ยน อันนี้ก็คืออาจจะไม่ต้องขยายสิ่งที่เรากำลังแสดงมากนักก็คือเล่นไปธรรมชาติคนดูก็จะเห็น ซึ่งใบก็ทำได้ดีอยู่แล้วแหละเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน 3 แพลตฟอร์มกูเล่นเหมือนกันหมด ไม่หรอก ไม่เหมือนค่ะคุณ โอเคค่ะ เนี่ยชีวิตจริงเรายังเล่นละครอยู่เลยครับ แกนั่นแหละ มาเริ่มยกแรกผู้หญิงก็บริเวณนี้จอดรถไม่ได้ครับ ทำไมจะจอดไม่ได้ ก็ฉันเห็นว่ามันว่างอยู่ คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่จอดรถประจำตำแหน่งเท่านั้นนะครับ จะตำแหน่งอะไรฉันก็ไม่สนใจ ฉันจะจอดตรงนี้ ใครจะทำไมฉัน ขอโทษจริงๆนะครับ ตรงนี้จอดไม่ได้จริงๆครับ รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันจะโทรฟ้องอาเฮียหลีประธานกรรมการบริษัทนี้ เขาเป็นพี่ชายฉันอาเฮียหลีเนี่ยหลีเฮียเองนะ มีผู้ชายบางคนท่าทียังกับขี้ข้ามาบอกว่าไม่ให้จอด แกเชื่ออะไร ผมชื่อสำเร็จครับ มีญาติชื่อสำลีที่ขายหวย สำรวยที่ขายสี เพราะสำลีเนี่ยชอบเล่นหวย สำรวยเนี่ยชอบเล่นสีครับ แล้วก็มีญาติอีกคนนึงชื่ออาตีครับอาตีเขาตายไปแล้วครับเพราะเขาตกต้นตาลตอนบรรจุตาติดตายใต้ต้นตาลครับ จะบอกให้นะ ต่อให้แกจะมีญาติเป็นยายมีไปมอยขายหมีที่ไหนฉันก็ไม่สนใจ แกเตรียมตัวโดนพี่ชายฉันไล่ออก ไปขายไปขายไปขายกล้วยอบเนยเลยไปขายกล้วยอบเนยโรยเกลือได้เลย ยายมีขายอะไรนะครับเมื่อกี้ ยายมีขายหอยยายมอยขายหมีจะทำไง ครับ สวัสดีครับ ผมสำเร็จครับ อ๋อ อันนี้เฮียครับ ไอ้ยายหลิงจะคุยด้วยครับ ไม่จริงเฮียยังไงฉันก็ไม่เชื่อจะเอาหูหมีมาใส่หูหมูจะเอาหูหมูมาใส่หูหมียังไงหนูก็ไม่เชื่อ ครับกูพูดอะไรต่อ จำกัด จริงๆแล้ว ผมเป็นประธานบริษัทกำจัดจำกัดมหาชนแห่งนี้ครับ เหมือนโรคจิตเหมือนกันนะ นิดเดียวเลยอ่ะอันเนี้ยกูต้องช่วยว่าตรงเนี้ยเอาจริง เอาเรื่องที่เราจะทดสอบเลยคือเรื่องสมาธิก่อน เป็นไงบ้างครับแต่ละคน นี่คุณเป็นซีเรียสเลยไหม เบาๆ เป็นความรู้ ก็ได้ ครับ สมาธิเป็นเรื่องสำคัญนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยก่อนที่นักแสดงจะเข้าฉากต้องสมาธิ ก็ฝันจริงนะพวกเราอะโดนแน่ ก็นั่นแหละคือจริงๆเราว่าสิ่งที่ดีคือบทมันยากมากเว้ยแกมีสมาธิมากเลยว่ะฉันประทับใจ คนที่โกคู ยังไงหรอ เวลาที่แบบสมมติว่าคนจะดึงตัวละครบางตัวที่เราเคยเวิร์กช็อปกันมาแล้ว อืม สมมติว่าตัวนี้มันวีนใช่ไหมคุณก็รู้สึกว่าคนดึงบางอย่างของแม่นวลเนื้อแก้วมา ฉันรู้สึกว่ามันคุ้นๆ ใช่ไหม เพื่อนที่ ใช่ จะแบบ ใช่มันแบบดึงอะไรมาที่เคยมี ใช่ ใช่ คือเตรียมความแบบข้างในไว้จะได้แบบไม่รู้แต่ก็มีแบบแรกมีบางวันที่เกือบจะบุ๊บนิดนึงเวลาเห็นหน้ามันอะไรเงี้ย ผมก็เหมือนกันครับ คือใช้วิชาที่พี่บิวพร่ำสอนมา ก็มา โยน ประ ของ ยุกต์ บ้า ใช้ อยู่ที่โกงบ้าแล้วก็ตกในลูกโป่งอะเหรออย่างเงี้ยเหรอ โอ้ยเยี่ยมมากแต่เมื่อกี้เป็นไงเรื่องดำเนินไปด้วยความสนุกสนานไหมครับ เข้มข้น เข้มข้น สอนคุณธรรมคนดูได้ไหมครับ คิดว่าได้ ถ้าน้องมาร์ชบอกว่าได้ก็ได้ค่ะ แล้วยกแรกใครชนะพี่บิวเฮ้ยทำไมอ่ะ อ้าวก็เข้าสมาธิดีกว่า น้องมาร์ชแบบเดินเข้ามาที่บอกคุณครับตอบตรงนี้ไม่ได้ครับอันนี้เอาที่ผิดก็หลุดแล้วสมาธิก็หลุดแล้ว คัดเดี๋ยวพี่บิวพูดใหม่นะครับเทคสอง แต่เราก็ผิด
อบที่ 2 Improvise เป็นการทดสอบความลื่นไหลไปกับบทบาทของตัวละครโดยไม่ต้องมีบท โดยเราจะกำหนดบทบาทและสถานการณ์ให้ไปดูกันว่าทักษะการ Improvise ของใคร จะทำให้ลื่นไหลไปสู่ชัยชนะในรอบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเลือกเลเวลการแสดงอันต่อไปนะครับ จะออกมาเป็นอะไรตึงๆละคร เวที เดี๋ยวขอดูนิดหน่อย ครับ เอามาให้เขา เอาทีไปทีนะทำไมถึงต้องแฉทุกอย่างฉุนไม่ไหวเลยเว้ยว่าแต่สุภาพอินพอไว้เนี่ยมันสำคัญยังไงครับพี่บิว improvisation ก็คือมันคือการด้นสดแปลว่านักแสดงต้องใช้ไหวพริบอย่างสูงมาก ต้องมีสมาธิในการเห็นในการดูในการฟังในการตอบโต้ เพราะเราจะไม่รู้อะไรที่จะเกิดขึ้นตรงหน้าเลย ใช่ ต้องอยู่กับสถานการณ์ตรงหน้าสดๆ แล้วก็ไหวพริบมากพอที่เราจะตอบโต้ได้สด แล้วก็ต้องรู้จักตัวละครมากพอ ๆ ใช่ แต่มีบางคนเหมือนกันชอบอินโฟไว้มั่วตอนเล่นละครด้วยกันอ่ะ ขอโทษอย่าติด อย่าติดได้เลย ซึ่งผมกับใบเป็นคนอินพอไว้ได้ดีไหมครับ ไม่จริง ไอใบยังไม่ได้อินโฟไว้ไม่ค่อยได้ ใบซีเรียสไง ถ้าติด แต่อันนี้ก็คืออิมพอยไหลออกไปที่อื่น ใช่เน้นออกทะเล เค แล้ว ยทะเลาะกันด้วยหูในฉากเลยมึงพูดอะไร อันนี้ใช่ อันนี้บทนี้ใช่ปานไม่พูดได้ไหมไม่ให้เราสองพูดทะเลาะกัน แต่ละฉันรู้ความจริงเลยเนี่ย แต่อินพอไว้ไม่สำคัญนะพี่บิวสำคัญไหมเป็นเรื่องก่อนเดี๋ยวโดนด่า เอาอิมพอไวส์ได้มันจะดึงสัญชาตญาณของตัวละครออกมา ม ไม่ใช่สัญชาตญาณของนักแสดงนะสัญชาตญาณของตัวละคร แสดงออกมาแล้วก็ยังไงก็เป็นตัวละครแหละ ใช่ แล้วมันก็จะได้สิ่งที่แบบเหมือนแบบแมจิกโมเมนต์อะที่มันเกิดขึ้น ไม่มีเราไม่ต้องยิ้มกันหรอก ที่ฉันเหวี่ยงแกเข้าลิฟต์3 เมตรนั่นคืออินพอไว้ เจ็บมากเลยนะโคตรเจ็บเลยนะในรถไฟอ่ะเลย ตัวละครไหม มา มาร์ทคือรับบทใบเฟิร์นพิมชนก อุ้ย ใบเฟิร์นรับบทมาร์ทสุทธาวุฒินะ เฮ้ยพี่มันจะได้เหรอ เฮ้ยตอนนี้นะครับผมมาจะทำกล้องไหนครับ ผู้ขายกันเหรอ ยืนทิ้งเอวไง ได้นะ สถานการณ์ที่ใช้สำหรับการแข่งขัน Improvise ก็คือ ระหว่างพักกองถ่าย มีรถไอศกรีมมาจอดขายอยู่ข้างๆ มาร์ชและใบเฟิร์นก็เลยออกไปซื้อด้วยกัน แต่ถึงเวลาจ่ายเงินมาร์ชดันไม่มีเงินซะงั้น ตลอด อันนี้เป็นอย่างนี้ตลอด มาร์คคืนมาร์คนี่ นี่นะ นี่ แปลว่าสิ่งที่พวกแกต้องทำก็คืออิมพอไวส์ต้องมีออบเจกตีฟนะ เว้ย แล้วก็ละครเวทีนะครับ เพราะสิ่งที่จัดมาคือละครเวที หลายอย่างจังเลย ใช่ไง แต่ทำได้ สมาธิขอเวลาสมาธิ ซ้อมเดินแบบใบต้องเดินแบบทิ้งเอวหน่อย แล้วไปเฟิร์นระดับยังไง มาพร้อม พร้อมเลยแอคชั่น พี่เอาอันนี้เพิ่มได้ปะอันนี้มีกี่เลือดมีกี่สี อันนี้มีกี่สีเอาอันนี้ด้วย อีมาร์คจะบอกไปไหนเนี่ยฮะ อันนี้ด้วย เฮ้ย อันนี้อร่อยจริงเว้ยใบ เหรอนะ อร่อยสัตว์วันนั้นกูไปกินมา มึง มึงจะเล่นใหญ่ทำไมนะฮะเล่นใหญ่ทำไม เดี๋ยวอายเขา มึงมีตังค์ปะกูไม่ได้ตังค์มา โอ้ยตลอดเลยตั้งแต่เขาใหญ่มึงทำไปกี่อย่างแล้วตั้งแต่หมูปิ้งเนี่ยทำกี่อย่างแล้วจะยืมเงินตลอดแล้วไปห้องพักเนี่ยก็ไม่เคยจะจ่ายอะไรเลยให้กูเลี้ยงในชีวิตหรอไง มึงก็ออกให้ก่อนดิ นิดเดียว ครั้งเดียวนะ เออ โอ้ยโทรไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ดิไหมเนี่ยเฟซตามหาพ่อแม่ดีกว่า พี่มาเย็นให้ก่อนดิ พี่เอานี้อีก อ่า อุ้ยเนี่ยโคตรอร่อยเลย อ่ะแล้วมึงไม่รอกูหน่อยเหรออีมัดเอานี่กูแกะให้มึงนี่ไงกูแกะให้เดี๋ยวอย่าเพิ่งด่าสิมึงก็ชอบด่าอ่ะกิน ป้อนเหรอ กิน ป้อน อร่อยปะ ก็พอได้ อุ้ยอร่อยชอบพูดแล้วพอได้ก็มันอร่อยก็พูดปริมาณเลย ไม่ได้เลยกูทำงานกับมึงกูเหนื่อยจริงๆเลยวันหลังเวลานะยกกองนะยกกองเลิกแล้ววันหลังเนี่ยพี่เฟิร์นวันหลังไม่รับแล้วกองอะไรกับอีมาร์ไม่รับแล้ว เนี่ยใบรู้ปะน้ำยาบ้วนปากตัวนี้ดีมากเลยนะหอแค่อมไปทีเดียวมันฟองอย่างเยอะ มึงเอาปะ700เลยแพงนะเดี๋ยวกูให้มึงลองเม็ดเดียวนะที่เหลือมึงไปซื้อเห็นไหมคนนี้อ่ะมึงลองมึงอมนะเดี๋ยวมึงเอาน้ำตามนิดเดียวนะฟองก็เยอะจะแบบโคตรดีไปลองเม็ดหนึ่งพี่ถามจริงจำเรื่องอะไรดีเทลขนาดนี้ได้ไงวะไม่ไหวแล้วนะลืมไปแล้วว่าเคยซื้อตัวนี้มา ยังไม่ยอมหรอย อมแล้ว มันจำได้ยังไงวะลืมไปว่ามีไอเทมนี้บนโลกอ่ะเป็นไงครับพี่บิวครับ
ตัดสินการอินโพไว้เมื่อกี้ถือว่า ดูเรื่องคาแรคเตอร์กันสลับร่างก่อน อันเนี้ยค่อนข้างหยิบจุดเด่นของมาร์ชมาได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นนิสัยการพูดการจาและอื่นๆของมาร์ชก็หยิบของใบเฟิร์นมาได้ดี พวกการแบบโวยวายหรือนู่นนี่นั่นแต่ว่าติดนิดเดียวท่ายืนท่าเดินไอ้บอยมันชอบแบบจริงๆคือชอบยกไหล่แล้วก็ชอบเดินแบบ แล้วมันทิ้งแต่มันทิ้งเอวขวานะครับผมจำได้ ใช่ นี่ไงนี่ไงหลักฐานตำตาทิ้งเอวขวา ไม่แต่ของมึงมันดูแบบ ไม่ เย ต้อ อะ งแบบของมันที่เราถ้ากูเป็นอย่างนั้นอ่ะกูต้องแบบเดินไอ้ค่ะก็ตอนแรกก็รู้สึกว่าดีนู่นนี่แต่ว่ามันมีคนแพ้1 จุด คือ ตอนเรื่องยาอมเม็ดบ้วนปากสมาธิหลุดเนี่ยสมาธิเป็นเบสิกไงน้องมาร์ช วิวผมจำไม่ได้เลยว่าผมเคยเอาสิ่งเนี้ยมาหลอกขายมันด้วยมั้ง เหมือนจะหลอก ได้ยินก็เลยขำ จะให้มาลองใช้ก่อน แล้วก็ในใจคิดว่าจะเป็นตัวแทนนำเข้าจำดีเทลได้หมดเลยผมงงมากว่าแบบผมลืมสิ่งนี้ไปแล้วใส่ใจว่ะ ใส่ใจไงใส่ คนดี ผมไม่ลืมไปแล้วเลย ก็ถือว่าผมชนะไปอันนี้ แพ้สิคะ ก็2-0แล้วเหรอ เอาน่ะได้สัก1 คะแนนก็ยังดีนะเกม โอเค รอบที่ 3 Objective การแข่งขันพาตัวละครไปบรรลุวัตถุประสงค์ของตัวเอง โดยทั้งสองคนจะได้รับวัตถุประสงค์ที่ขัดแย้งกัน ใครที่ใช้ความสามารถในการบรรลุวัตถุประสงค์ของตัวละครได้ก่อน ก็จะเป็นฝ่ายชนะไปในรอบนี้ครับ โจทย์สุดท้ายนะครับเป็นการทดสอบเรื่อง objective objective คืออะไรครับพี่บิว objective คือความต้องการของตัวละคร ที่มันจะได้ให้ตัวละครลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างคำว่า acting มาจากคำว่า act ใช่ไหม action ใช่ เพราะว่ามาจาก action ดังนั้นเนี่ยตัวละครต้องทำ action อะไรบางอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ เราต้องหาให้เจอว่าตัวละครต้องการอะไร แล้วถ้าเขาทำไม่สำเร็จจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา มันเลยแบบเหมือนเป็นตัวที่ให้ตัวละครแบบเคลื่อนไหวในความรู้สึก ซึ่งอันเนี้ยจะมาทดสอบกันเพราะว่ามันจะมีบทเรียนในคลาสพี่บิวก็คือว่า objective คือเราต้องเอาตัวละครเราให้บรรลุสิ่งนี้ให้ได้ ใช่แล้ว ซึ่งอันเนี้ยผมกับไบก็คือจะมี objective ที่อยู่คนละฝั่ง แต่ว่าต้องบรรลุให้ได้ ใช่ เพราะว่าการที่มีความต้องการที่มันขัดแย้งกันมันทำให้เกิดสตอรี่เรื่องราวที่เกิดขึ้น ภาษาอังกฤษเรียกว่า conflict yeah C O N F L I C T conflict เข้าเรื่องเหอะมีหลายเลเวล เหลือกันเลเวลเดียวก็คือเลเวลหนังหนังก็คือจะจอเป็นใหญ่ ใช่จอมันใหญ่พวกแกกระพริบตา1 ทีก็มีความหมายแล้วหายใจ1 ปืดก็มีความหมายแล้ว แล้วถ้าหนังมาฉายในจอเล็กอะช่วงรีรันนะโหเคยสงสัยไหม เฮ้ยมันได้เล่นเผื่อนี่หว่า เผื่อรีรัน เหลื เหร อ อ สิว่าตอนแรกสิใช้ที่ไหน เป้าหมายของมาร์ชเป็นผู้ชายที่ทำผู้หญิงอื่นท้องแล้วจะมาบอกเลิกแต่ยังรักเขาอยู่ เป้าหมายของใบเฟิร์นเป็นผู้หญิงที่รักผู้ชายมากและจะมาขอแต่งงาน โดยทั้งคู่ไม่มีบทให้ใช้การอิมพรไวส์เพื่อบรรลุเป้าหมายของตัวเองให้ได้ บอก ส่วน เลย แกทำไมจะต้องแต่งงานกับมันด้วยตอนนี้ถ้าไม่ได้แต่งจะเกิดอะไรขึ้นเบสแกหรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นลองหาเหตุผลที่ drive ตัวละครแกแล้วแกเชื่อ ใบมันเอาจริงกับกูอีก โอเค ได้หรอ ไม่ได้ เหตุจริงจัง แต่เอาหน่อยกันเอาหน่อย ทำไรอะ เป็นไงบ้างวันนี้ทำงานโอเคไหม มองไงอะ สั่งอะไรก่อนเปล่า ไม่เอาอะพรุ่งนี้จะพาเขาไปไหนอะอย่าบอกนะว่าลืมวันครบรอบอีกแล้วอะ9 ปีแล้วนะ เขาอยากไปที่นั้นน่ะ ที่เราไปด้วยกันเมื่อ2 ปีอะครบ2 ปีอะที่ข้างหลังสวยๆแล้วก็แบบมีไฟถ่ายรูปกันไงดีปะ อ๋อ ตรงนั้น อยากไปเหรอ สุขุมวิทอย่าบอกว่าพรุ่งนี้ติดงานอะไรนะ ใช่ก็ทีนี้ก็ติดงานด่วนอะ ไม่ได้ พรุ่งนี้เขานัดเพื่อนไว้หมดแล้วอ่ะ มันจะเป็นวันสำคัญของเรานะ เฮ้ยใบถามจริงคือถ้าเรา เรารู้ว่าเธอเครียด เราจัดการทุกอย่างไว้หมดแล้ว ไว้หมดแล้วจริงๆตอนแรกว่าจะไม่ให้ดู ดูเลยแล้วกันเราเตรียมไว้หมดแล้ว
เธอจะได้ไม่ต้องลำบากหาอะไรไง แล้วเราก็นัดเพื่อนไปหมดแล้วด้วย เราเคยคุยกันไว้ว่าถ้าสัก9 ปี 10 ปีเลยก็ทำเป็นเธอขอเราพรุ่งนี้ไง แล้วเพื่อนเราก็พร้อมยินดีหมดแล้ว ไม่แต่เธอไม่ได้ถามเรานี่หว่า ก็ใช่ก็ไม่อยากให้เครียดรู้ว่าทำงาน ไม่ หนักช่วงนี้แล้วเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบ เธอต้องเป็นคนขอหรือเป็นคนเตรียมอะไรเลย แต่ว่ารอบนี้มันก็เป็นวันที่ดีมากๆแล้วก็เหมาะเจาะทุกอย่าง ไม่แต่เราอยู่กับเธอแล้วไม่มีความสุขไง อะ หมายถึงมันหลังๆความรู้สึกมันก็เปลี่ยนไปอะแต่ว่าเราไม่ได้รักแล้วอะ ยังไงเธอก็ต้องแต่งงานกับเราเว้ยยังไงเธอก็ต้องรักเราท้อง ฮะ ท้อง3 เดือนครึ่งอะแต่เธอแล้วแค่ยังไม่ได้บอกอะ ไม่เดี๋ยว แล้วทำไมไม่บอกก่อนหน้านี้อะ เธอเคยอยู่ฟังเหรอ เธอมีคนอื่น ยังไงเธอก็ต้องไปเลิกมา ไม่งั้นเราจะบอกเรื่องนี้กับพ่อแม่เธอ พ่อแม่เรา กิจการทุกอย่างที่เธอทำกับบ้านเรา ก็ต้องพังพินาศทั้งหมด ยังไงเธอก็ต้องแต่งงานกับเรา เราทำผู้หญิงอีกคนหนึ่งท้องเหมือนกัน เลือกมา เธอจะโยน8 ปีของเราทิ้งไปเหรอทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอมี แล้วเธอโอเคเหรอ หมายถึงว่า กับสิ่งที่เราทำอะเราเลือกไปแล้วมันได้อะไร เราไง ครอบครัวเราไง แวดวงเราไง จะให้เราปล่อยเธอไปแต่งงานกับคนอื่นทั้งที่ทุกคนรู้เรื่องของเราหมดแล้วแบบนั้นเหรอ เธอจะให้เราหน้าไปไว้ที่ไหน แล้วลูกเราอีกก็ต้องบอกลูกว่าอะไร แล้วการที่เธอรู้แบบนี้ เธอรับได้ใช่ปะ ไปเลิกกับอีนั่นมาแล้วส่งเงินให้เด็กไป เราขอแค่นั้น ต้องอุตส่าห์จ้างช่างมาแต่งหน้า แล้วก็คิดโจทย์แต่ละอย่างนะ ว้ายดีนะไม่ถึงหัวตาล่าง ไม่แต่ว่าเมื่อกี้คือรู้สึกว่าเขาเสียสละมากเลยต่อให้เราแบบมีคนอื่นอะไรเงี้ยแต่แม่งแบบเอาเรื่องท้องตัวเองมาด้วยเมื่อกี้ท้องจริงปะ ท้องจริง ท้องจริงด้วย รู้สึกว่าท้องจริง แล้วก็เป็นคนที่เป็นลูกสาวที่มีหน้าตาในสังคม แล้วก็เสียหน้าไม่ได้ด้วย รักจริงด้วย แต่ แค่คิดว่าในเมื่อถ้าเกิดเป็นหลุดจากลู่ทางที่ควรจะเป็นไป ก็จะให้อภัยแต่กลับมาเพราะว่ามีหลายอย่างรักก็รักท้องด้วยลูกในอนาคตด้วยครอบครัว2 ครอบครัวกิจการด้วยอะไร กูเตรียมจะโล่งเลยกูเป็นวัยรุ่นหนึ่งที่เมาแล้วก็พยายามผู้หญิงคนหนึ่งท้อง ไม่เคยมึงก็ไม่มีหน้าโทรข้อมูลคุยเยอะ แล้วกูแบบอ๋อเหรอพอท้องเหมือนกันเหรอเฮ้ยไอ้มาร์ทก็มีดีเหมือนกันนี่หว่ามาร์ทก็มีดีเหมือนกันนี่หว่า ผิดเรื่องเป็นภูมิใจน้ำยา เฮ้ยแต่
โอ้แต่แบบอันนี้ยอมเลยคือแบบต้องตบมือจริง อ่ะ พี่วิวเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับสำหรับการแสดงแบบหนังในโจทย์ที่เป็น objective แต่ละคน คือถ้าเป็นการแสดงแบบหนังเมื่อกี้2 คนมีข้อดีคืออยู่กับผู้เล่นมากๆ คือน้องมาร์ชถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดอะไรมากแต่น้องมาร์ชฟังแล้วก็รีแอคด้วยสายตาด้วยความรู้สึกแบบอยู่ตลอดไม่มีช่วงหลุดเลย ครับ อันนี้คือได้คะแนนข้อดีเป็นนะคะ แล้วก็แต่ว่ามันก็เฉือนกันจริงๆแหละเพราะว่าเฟิร์นอ่ะเหมือนใช้ไหวพริบมากกว่าเว้ยมันเตรียมมาเยอะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยโยนข้อมูลที่มันเตรียมมาเยอะมาครอบเรื่องของน้องมาร์ชก็เลยดิ้นไม่หลุด ใช่ อ่ะแต่สิ่งที่ดิ้นไม่หลุดเนี่ยเอาจริงๆของน้องมาร์ชอะน้องมาร์ชดันไม่ทำเพราะมัวแต่ตั้งรับเขา อ่าผมมัวแต่คืนพระวันนั่งเล่นไม่น่าเมาเลยแล้วก็ แล้วเขามาเต็มเลยพ่อแม่พี่น้องหน้าพ่อหน้าแม่ใบลอยมาเลยอุ้ย ใช้เวลาสั้นมากเราเตรียมไปเยอะมาก ใช่ใช่อ่ะก็คือว่าขาดลอยไป3-0นะครับ10 เอกถือว่าเป็น10 เอกไหม เอกทั้งคู่เอกทั้งคู่เอาวันนี้ขอบคุณครูบิวมากเลยพี่สาว ขอบคุณค่ะ ให้สถานที่แล้วก็ให้เป็นกรรมการตัดสิน ไม่จ่ายเงินค่าสโตร์กูเหรอ แต่จ่าย อ๋อ เอา200ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะครู ใครอยากได้มาเรียนการแสดงนี่ติดต่อมาเลยพี่บิว ใช่ acting แต่ว่างานเขายุ่งๆนิดหน่อยแต่ว่า ได้จัดอยู่ได้ โอเคฉันไปแล้วนะ ได้ครับพี่ขอบคุณครับ อ่ะก็นั่งคุยกันซะหน่อย จริงๆไม่รู้จะคุยอะไรแล้วเนี่ย ไม่ได้เตรียมใจอะไรมา นี่เมื่อกี้เขานั่งเล่นกับเฟิร์นอยู่นะเขาก็คุยปกติแต่พอ5 4 3 2อ่ะนั่งคุยกันสักหน่อยนี่ธรรมชาติของคุณมาร์คเขาเวลาเจอกล้องทำไมอยากรู้มากเลยทำไมท่าทีมต้องเปลี่ยนนะแต่ไม่อยากรู้จริงๆเหรออธิบายจริง ทำไมวะ ๆไปถึงว่ารู้สึกว่ามันเป็นแบบคอนเทนต์ในการทำรายการหรือเป็น เป็นแบบ energy มีความ energy แบบพิธีกรแบบบักเข้ามา อ๋อ แต่ถ้าเป็นอีกรายการหนึงก็จะเป็นอีกที่หนึ่งซึ่งคิดไปเอง ดีแล้วคนดูจะได้จำได้ว่าแบบนี้รายการแพ้เป็นพาร์ท ใช่รายการเป็นแมทชูรายการจุ๊จิ๊จุ๊จิ๊ ข่าวล่าสุดดีกว่าเรื่องแฟนเป็นยังไงบ้างตอนนี้คบกันนานแค่ไหนแล้ว ไม่นี่มันเป็นรายการผมถามคุณอะไรยังมาถามอะไรในรายการอ่ะ นี่คือกี่เดือนละ เฮ้ยก็ประมาณนึง โอเค พอตัว โอเค พอตัว นี่รู้ป่ะอีชายเย็นอะ18 กิโลแล้วนะจะตามพ่อปลาไปติดๆแล้วนะ แซงแล้ว พ่อปลา23 ไดเอทแล้วจ้ะ เหลือเท่าไหร่ 17กว่า เดี๋ยวโชว์สกิลใหม่ก่อน โชว์สกิลใหม่ขอมือถือหน่อยหมาสั่งนี่ได้ป่ะ แลบลิ้นแล้วให้หยุดแลบลิ้น ก็แค่เราก็เก็บไปเองว่าแค่ไปปุ๊บทๆำได้รัว อุ้ยลูกคู่แฝดด้วยนะจอ ไม่ ค่ะลูกคู่แฝดนะคะ ๆขอบคุณครับ มันเลียมาร์ทเลีย พอมารับลิ้นพอมาหยุดรับลิ้นหยุด เฮ้ย งง ทักษะใหม่ งงดิ มันบังเอิญ ไม่ใช่ มันทำได้ไง มันมีเดี๋ยวค่อยเฉลยหลัง เลี ก่อย น พื้น เรื่องนี้จะเก็บให้เป็นกินเน็ตโบว์เรคคอร์ดต้องมาขอคุณสัมภาษณ์คอนโทรลหมายังไงถามเรื่องอะไรดีอ๋อชีวิตช่วงนี้ออกกองอะไรอยู่ไหม กองโฆษณา เอาจริงนะ คือต่อให้ไม่ได้เจอไม่ได้คุยเนี่ยก็คือไม่คิดถึงเพราะว่าขับทางด่วนเนี่ยเห็นหน้าใบเนี่ยเยอะกว่าไอ้ ไม่ได้เจอไม่ได้คุยอะไรหาเรื่องวิดีโอคอลมาอัดลงรายการแต่ละรายการเป็นเรื่องเปื่อย ดึงยอดวิว โอเคตอบใจเลยเนาะแล้วรู้ป่ะว่าอีใบรู้สึกดีทุกครั้งเวลาเพื่อนโทรหาอุ้ยมาวิดีโอคอลมาครั้งหนึ่งแม่งคุยแปลกว่ะแม่งเซ็ตด้วยมันไม่มีความผูกพันอันนี้ไม่ใช่ผูกพันอันนี้ผลประโยชน์ คือเป็นคนรับอินเนอร์เร็วขนาดนั้นเลยเหรออินเนอร์ผลประโยชน์กับอินเนอร์ผูกพันต่างเนี่ยข เพ นาด ราะว่าพักหลังไม่มีผูกพันเลยไงอ่ะพอมาคุยได้ล่าสุดเมื่อไหร่แบบไม่มีกล้องจับอ่ะ นี่ถามไทยเธอไง สาบาน ถามไทยเธอว่าแบบโอเคยัง 4 ปีมา เป็น แล้ว ไงสบายดีเปล่า ไม่ใช่คืออาจจะไม่ได้โทรบ่อย แต่ว่าเราแบบเขาเรียกอะไรมีคำนึงหาว่าแบบเอ้ยเธ คำ อ นึงหา แบบ คิดถึงก็ได้ เป็นยังไง ผลประโยชน์ แบบเพราะว่าเขางานหนักเป็นคนที่เอาจริงงานหนักแบบ7 วันต่อกันกี่วันแล้วถามอะไรวะเนี่ย 2 อาทิตย์ 7 วัน 2 อาทิตย์ 7 วัน 2 อาทิตย์ละ ทำงานมา13 วันไม่ได้หยุดเลย ใช่วันละ2 งานด้วย ไม่เหนื่อยเหรอ เหนื่อยนะ เหนื่อย กูดูสดใสเหรอ เหนื่อย กูดูสดใสเหรอ กว่าจะฟื้นมาเล่นกับมึงได้อะ แล้วยังไงแล้วแต่ละวันมันปลุก energy ตัวเองขึ้นมายังไง เพราะว่าใบแบบเป็นคนมี energy ทุกคนรับรู้ว่าใบ energy แบบมหาศาล ก็ไม่ได้ตลอดเวลานะ มันจะมีช่วงที่แบบจะหลับแต่งหน้าก็มี แล้วก็จะไปนอนเร็ว กลับมาถึงบ้าน เร็วให้ทายกี่โมง 4 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่ง ถ้าวันไหนไม่มีงานก็นอน2 ทุ่มครึ่ง คือมีงานบางทีมันเลิกถ่ายโฆษณาก็จะ6 โมงเช้า6 โมงเย็นใช่ไหม อ่า แล้วก็กลับมาอาบน้ำสระผมแห้งเท่านั้นแหละ นอน ได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอแล้วถ้าวันไหนมันแบบกองมัน มีหนักกว่านั้น แข่งไปจน5 ทุ่มมาแล้วไหวปะ เสียใจนะไม่ได้หรอก เสียใจ เลยโอ้อีกวันหนึ่งกูตายเลยคือจะมีวันที่แบบกลับมาถึงทุ่มครึ่งแล้วแบบ
อาบน้ำทำผมทุกอย่างเสร็จหมดแล้วด้วยนะยังไม่ถึง2 ทุ่มครึ่งนะมันเหมือนยังไม่ถึงเวลานอนอ่ะเดินวนตัวเองนะหยิบนั่นวางนี่เก็บนาฬิกามาดู2 ทุ่มยายนอนเลยได้ป่ะกลัวตื่นเที่ยงคืนคืออยากนอนอ่ะ คือรักการนอน ชอบนอน แต่เดี๋ยวนี้เด็กๆ คือนอนได้แต่ว่าพออายุเยอะขึ้นไม่นอนไม่ค่อยหลับ นอนกี่โมง เที่ยงคืน ดึกนะ อยากนอนเร็วมาก ตื่ เล น ย กี่โมง 7 โมงเลยครับ นี่เราคุยอะไรกันชาวบ้านอยากดูเหรอเรื่องใครนอนกี่โมงตื่นกี่โมง อัปเดตไงอัปเดตชีวิตไงแล้วอะไรนะผลงานให้คนฝากอะไรหน่อย ให้คนฝาก เออ ฝากมาได้เลยค่ะมีใครอยากฝากอะไรเธอไหมมึงจะลงไม่ทันมึงพูดไม่รู้เรื่อง เอาใหม่เอาไปพี่ เขาบอกมา พี่กัน เป็นความสัมพันธ์แบบด่าทอ ด่าทอแต่ว่าจริงๆอ่ะทุกคำด่านะมันด่าไปด้วยความแบบเหมือนแบบรักลูกข่วงจึงตี ไหนมึงลองด่าไปเฟิร์นเริ่มไปเฟิร์นทำงานหนักได้เป็นห่วง ไม่เฟิร์นจะงกไปไหนเนี่ยก็ทำงานแบบเบาๆมั่งได้ป่ะไม่ต้องเงินเก็บไว้ไหน แบ่งมามั่งก็ได้ แต่จริงๆ inner message คืออะไร จะวิชเองด้วยนะ inner message คืออยากให้เธอพักผ่อนได้นอนเร็ว2 ทุ่มครึ่ง แล้วถ้าไปก็จะตอบว่าเนื้อหาที่ชีวิตกูอินเนอร์ก็คือขอบคุณนะที่เป็นห่วง ใช่เมื่อกี้ไม่ได้รู้สึกว่าโดนด่าอะไรเลยจริงๆ คือที่ด่ากันไปอย่าคิดมากอย่าคิดอะไรมากคือมันด่าไปเพราะอินเนอร์คือเป็นห่วงเป็นใย แต่เราเป็นแบบนี้อยู่แล้วจริงๆเนาะเป็นมาตั้งกี่ปีเราก็ไม่รู้แต่เวลาเราเล่นมุ้งมิ้งกันก็มีนะ เรา28 29แล้วนุ้ย โอเค แต่เรายังทำตัวเหมือนแบบ คือเราแปลกนะว่าทำไมเราถึงอะเหมือนแบบอายุวิญญาณเรามันไม่โตเท่าแบบหนังหน้าหรือแบบสลาภูมิร่างกายอะไรเงี้ยงงมาก ถามพี่เฟิร์นดีกว่าเราอยู่กันมาตั้งแต่เมื่อ5 ปีก่อนอะสภาพก็เป็นอย่างนี้ก็เหมือนเดิม แต่เต้นลีลาดอะ ที่มันลื่นผมกันไปที่มันต้องลงเดี๋ยวแปะคลิปมันอยู่ แล้วมึงจำที่กูเอาวิตามินในหลอดไว้ซ้อนได้ปะ แล้วออกมาเป็นฝรั่งเป็นอะไร มึงยังโกรธอะ คือไม่เคยเกิดกดใบเฟิร์นอะไรเท่านั้น นั่นเป็นเรื่องที่ไม่ควรโกรธที่สุดในโลกแค่เฟิร์นอะเอาวิตามินในหลอดมันออกมาแล้วเอามาเฟืองกับฝรั่งใส่เข้าไปเพราะว่ามันอะมีวิตามินซีเหมือนกัน แต่รู้สึกผิดนะว่าตอนนั้นนะเฮ้ยเราอารมณ์อาจจะเหนื่อยจากกัน โกรธมากโกรธมึงตะคอกกูเลยเว้ยวันนั้นอะโตแล้วทำไมถึงทำตัวแบบไม่มีมารยาทน่าจะคิดได้นะว่าอะไรควรเล่นอะไรไม่ควรเล่นโกรธเพื่อนอะไรเนี่ยทุกวันนี้มีแต่เพื่อนมีแต่ฝูงที่คอยดูแลให้ ใช่เอาจริงคือถ้าไม่มีใบเฟิร์นก็ไม่มีผมในวันนี้กล้าพูดนะจบให้มันซึ้งไงจบให้มันซึ้งเฮ้ยแต่บอกไว้ก่อนว่าต่อไปนี้ใครจะเข้ามาจีบใบเฟิร์นห่วงนะสแกนให้แบบบอกมันได้เลยรู้ทันผู้ชายหมดเพราะทำมันหมดแล้วทุกอย่างบนโลกทุกสาย ใครเข้ามาจีบแบบนี้แปลว่ามันคิดอย่างนี้รู้หมดเลย จะเป็นสายเปย์สายหลอกล่อสายปากหวาน ถ้าส่งดอกไม้ให้แปลว่าอะไร ให้เธอประทับใจและถ่ายรูปลง แล้วถ้า ตัวเอง เกิด เป็น ข คน ยับ โรแม มาน หน่อ ติ ย ก เป็นกระเป๋า เป๋าก็เริ่มแบบสายรวยไง แล้วถ้าพาไปกินข้าวทั่วไปง่าย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนกินอยู่ง่ายกินง่าย ๆ คนนี้ดูดีไหม ใช่อะไรนะ มึงช่วยเพื่อนจริงปะเนี่ย ได้จริงแต่ว่าสุดท้ายผมกำลังจะเปิดคอร์สนะครับเทคนิคการจีบใบเฟิร์นนะครับยังไงก็มาสมัครกันได้ตามที่เบอร์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกทุกอย่างว่าสิ่งที่ใบเฟิร์นชอบแล้วก็แพ้ทางเดี๋ยวผมจะเขียนตรงนี้ จบด้วยผลประโยชน์ของเพื่อนๆมาค่ะ ให้ฝากผลงานหน่อยมีอะไรจะให้แฟนๆติดตามอีก นอกจากโฆษณาที่เต็มทางด่วน ก็ฝากผลงานต่างๆที่ทยอยออกมาก็โฆษณาหนังสือนิตยสารต่างๆ รายการของน้องมาร์จูช่องของใบเฟิร์นโซนเหมือนเดิมที่มีคอร์ดกันไปต่างๆเรื่อยๆถ้าไม่ฆ่ากันตายซะก่อนก็ฝากด้วยนะคะขอบคุณทุกคนดีกว่าที่ชอบเฟิร์นกับมาร์แล้วก็รีเควสต์มาตลอดเลยก็ดีใจอุ้ยเขินคันเลยเรื่องแรกเลย บิ้วเขินไง ค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะมึงก็ไม่ยอมปิดรายการนะพูดชวนคุยเรื่องอื่นแพ้เป็นพระชนะเป็นใบเฟิร์นค่ะไอ้มาดเองแพ้เราชอบเล่นที่แบบเวลาเล่นแล้วก็ดึงแล้วก็หัวเราะกันเลยแล้วมันก็ไอ้นี่แล้วมันเตะตอนล้มไอ้เหี้ยจริง